จ็อกเกอร์เกมเมอร์นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นเกมใหม่ของผมนะฮะโหลดจาก439นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมทาราเรียนะฮะหนุกมากหัวกันได้เลยไปแหละนี่หออินโลเพียนผมคือผมสร้างโลกให้ถ้าผมจะสร้างโลกให้ทำไมท่านผู้ชมบางคนก็ถามผมนะทำไมเลือดผมไม่มี2แถวครับผมขี้เกียจขุดหาไอ้ใจทองอะขอโทษด้วยทางไหนวะจะไม่ได้มามีทางนี้บุกโอ้ยเย็นจะลงไปขุดด้านล่างต่อทาราเรียเนี่ยมันสามารถเล่นกับคนอื่นได้เล่นกับเพื่อนได้เจอกล่องแล้วไม่รู้ว่าผมเปิดอย่าไปเอากล่องโดของกล่องหมดละมาโอ้โหโอ้มาดูก็จะได้สว่างผมก็มาขุดต่อได้ค่ะเลยอัดคลิปเนี่ยจะขุดก็จะไปนรกกันแล้วแหละอะไรจะถึงวะโคตรไกลเฮ้ยถึงแล้วโอ้ยติดไฟไม่จ่าโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้ามันมีรูลงไปอีก
คุณรู้แล้วดิลงได้ครูขอเอาไฟเถอะเพราะว่าไม่สว่างเลยโอ้โหในครั้งแรกที่ลงมาไม่โดนอันนี้ผมก็ลงทางนี้ได้เลยใช่เอาตายว่ะแต่ถึงก็แรงไม่ใช่ชุดที่ดีบ้านเราไปอยู่ด้านบนนะชุดผมไม่ดีหรือเปล่าหรือมันดีโคตรแรงน่าจะชุดไม่ดีอะชุดกากอะเอาไว้ทำอะไรอะเฮ้ยเอาไว้ทำอะไรอะเฮ้ยดูใบเปียโนเล่นอ๋อให้ตั้งก็ยิงมีลูกก็ดูนะเอาสัก530ไปแล้วกันเฮ้ยมันไม่ได้อยู่ทีมบัวนี่มันคือทีมนึกว่าเอ้าไม่หายเลยนี่ขุดไปก่อนแล้วลืมปืนหายลืมเลยว่าปืนหายเอาปืนแบบไอตอนนั้นผมเปิดกล่องเดียวปืนหายเลยเฮ้ยเอาปืนนี้นี่ปืนแบบดีอย่างนี้ดูได้ล่างป่ะไม่เห็นจะล่างผมอยากลงไปในโลกลงเลยผมจะระวังไม่สุดเลยต้องระวังแบบแต่ลงไม่ใช่เรื่องง่ายก็ลำบากอ่ะไม่รู้เปล่าโอ้นั่นแหละระบาดแบบนี้เดี๋ยวหักไม่เจ็บอย่าหิวไหนวะยาฮิวหาไปเจอนี่อันนี้ยาฮิวโอ้เตะไปเยอะเลยยาฮิวจ้ะสุดจ้ะ
มา14 อันเลยลืมท็อตอีกแล้วเฮ้ยโอ้ตายทำไมผมไม่พูดอะไรผมซึ้งอะที่ได้มาเลยลบไม่พูดตั้งแต่ตอนนั้นละคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ